รียญรางวัลแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะทำเหมือนเทอร์โบทำเหมือนเทอร์โบเหรอใช่แล้วพอโรดแบลสเตอร์ก้าวเข้ามาและแย่งความดังจากเทอร์โบยอดเหรอเทอร์โบเลยแล้วเทอร์โบมาทำอะไรเกมนี้ทุกเซ็งเลยคุณลิศเว้ยผมถึงต้องพาราฟกลับบ้านไม่งั้นจะเกิดเรื่องเศร้ากับเกมของผมผมโดดไม่ขึ้นผมโดดไม่ได้ไปเข้าใกล้สิ่งที่ทำให้มันหัวเราะเอาเลยตบหน้าผมอีกทีซัดผมอีกฮะตาปิดผมซ่อมได้ฮะเอาเลยต่อโอ้ใหญ่โน่ได้อยู่นี่ที่อะไรเหรอรถแข่งอยู่ไหนเราต้องสร้างเองไงอะไรมาใหม่เหรอมันเป็นมินิเกมคุณมีเวลาสร้างรถ1 นาทีอะไรนะเร็วเราเริ่มแหวกแย่นำใช้ได้โอ้ดูดแป้งใช่ไม่มีปัญหาขอฉันทำตรงนี้ก่อนนะไปแล้วโรยน้ำตาลไปเยอะๆเลยไม่มีปัญหายินดีคุณทำสำเร็จและนี่คือรถของคุณฉันมีแต่ทำละใจจังถูกใจเหรอหนูรักเลย The cream puff พี่มีฟันเหรอหนูไม่เคยเห็นพี่ยิ้มมาก่อนเลยฉันไม่ได้ยิ้มฉันแค่อยากเลอโทษหนูไม่รู้ว่ารถจริงทำยังไงเธอไม่อะไรนะออกจากทางที่น้ำตาล2 อันจะบ้าเหรอเอาพอดยายจุดอ่อนทำลายรถแข่งมันเราให้เด็กจุดอ่อนฉันจะชนะได้เหมือนปาฏิหาริย์เพราะฉันอยากชนะอย่างนั้นเหรอฟังนะพี่หัวโตฉันเป็นผู้ร้ายฉันอยู่ในกองขยะแจ๋วไม่แจ๋วมันทั้งสกปรกมันทั้งเหงาแถมยังเด็กไม่เข้าใจหรอกไม่หนูเข้าใจนะมันก็เหมือนที่การแข่งรถจะให้กับหนูงั้นเดาใหม่อะไรข่าวด่วนน้ำพุเปล่ามันร้อนเดือดปุดเลยนะใช่ฉันรู้แล้วขอบใจ แล้วนี่กองอะไรหนูอาศัยนอนในหอขนมแล้วก็กลิ้งคุ้นครูอยู่ตรงนี้เหมือนกับหนูน้อยไร้บ้านฟังฉันให้ดีฉันรู้ว่าไม่ใช่เรื่องของฉันว้าวได้เวลาแล้วย้ายก้นมาเร็วไปหัดขับรถเอาละติดแล้วก็มีตุ่มอะไรบางอย่างอยู่บนพื้นที่เหยียบใช่คันโยกนี่ใช้ทำอะไรโอเคดิเราลองกันอีกทีอีกทีจะมีโอกาสไหมก็เล็กๆนะเจอตัวเด็กหรือยังบอกสิว่าเจอตัวแล้วรหัสไปคือเซ็ตถ้วยรางวัลเหรียญหนึ่งในนี้ที่ไม่สำเร็จหน้านายยังแดงอยู่นายเอาค้อนทุบซะอีกทีสิอ๋อหน้าผมไม่ได้แดงเพราะคุณนี่เป็นสาวน้อยดินระเบิดสาวน้อยดินระเบิดออกไปอ๋อผมคือฟิลิกซ์ซ่อมได้จูเนียร์จากเกมฟิลิกซ์ซ่อมได้จูเนียร์คุณเห็นราฟเร็วเข้าไปกันเร็วๆอย่าเสียเวลาพี่ราฟเวลานี้ใช่ไหมมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆใช่ถูกต้องมันตื่นเต้นหนูพร้อมจะเป็นนักแข่งแล้วใช่ไหมพี่ราฟถ้าคนเล่นมันรักผู้ชนะหน้าตาดีจังโอเคมานี่พอจะพูดถ้าหากเธอเครียดของบางอย่างเดี๋ยวกลับมานะ
เด็กน้อย ไปทุบคนใส่แว่นใช่ไหมล่ะอ่าฮะแต่นายทุบคนด้วยแว่นแหมมันก็แหมนะสำคัญมันเป็นของนาย เอาไปเลย รับไป ต้องให้นายช่วย ถึงมันจะเศร้า แต่วันเนโลปี้จะลงแข่งไม่ได้ แล้วพอพวกเขาเห็นเธอไฟช็อตภาพปูฟากอย่างที่เธอเป็นอยู่ ก็จะคิดว่า ไล่ก็ได้ช่วยดูด้วย และมาถึงเวลาปลั๊กเกมถูกดึงออก รู้ว่าลำบากใจ แต่ฮีโร่ต้องตัด ฉันจะให้นายสองคนอยู่กันตามลำพัง ไม่เรา พวก เรา เขาได้ คือ ไหมอ่ะ โอเค ทีนี้หลับตาพี่ช้า พี่เป็นฮีโร่ของหนู หนูทำเองให้พี่นะ เผื่อเราไม่ชนะไงหนูก็ไม่ได้ห่วง ฉันคิดแล้วนะ มีเขาอันตรายอ่ะ ใครจะไปสนการแข่งรถโง่ๆล่ะ ถ้าเป็นนักแข่งไม่ได้หรอก อะไรนะ ทำไมพี่ถึง ใจอะ ไม่ดูเข้าใจชัดเลย คนทรยศ ไม่เปล่าเลยฟังก่อน คนหลอกลวง เพราะถ้าเกมเธอเสียแล้วก็เธอจะตายไปกับมันนะใหญ่ตัวเล็ก เราหลีกไปไกลๆเลยไม่ได้โปรดนะไม่หยุดคุณมันเป็นผู้ร้ายจริง สวัสดี มีใครอยู่ไหม ฟิลิกซ์ แมรี่ ฉันก็กลับมาแล้ว สายไปแล้วลาฟลิทแวกจะถอดปลั๊กเกมเราพรุ่งนี้เช้า นี่เป็นของนายเราลาฟอยู่ให้สุด จิน เดี๋ยวก่อน นายได้อยู่คนเดียวแล้วในเพนท์เฮาส์เนี่ย มันมีลับลมคมในอะไรอยู่ในโลกของขนม ไม่มี พูด ชื่อซาวเออร์บิลมันเปรี้ยวสมชื่อว้ายังทนไหวไหม โอเค ฉันพูดแล้วเองสาบานได้ เขาปิดล็อกความจำของเรา ฉันเลยจำอะไรไม่ได้ ไม่มีใครจำได้แล้วโรเราอย่าจับฉันเข้าปากสกปรกของนายอีกเลยนะ อย่าหนีไปไหนล่ะ แต่ที่ไหนอะวันโลกแตกกับวันโลกาวินาศคลอดลูกออกมาแท้ๆอุบาท เฮ้อทำไมฉันต้องซ่อมมันไปทุกอย่างเลยอะฉันงอนไม่พูดกับนาย โอเค ไม่ต้องพูดตามใจ แต่นายต้องซ่อมรถแข่งให้ฉันอยู่ดีได้ไหม ฉันไม่ทำให้หรอกแหวะ ฉันก็เจอสาวน้อยดินระเบิด อ๋อเธอทำให้ฉันซึ้งถึงความหวานช่างร้ายเหลือ เรื่องอย่างนั้นทุกวัน งั้นเหรอ ฉันถึงได้หนีไปยังไงล่ะ พยายามจะเป็นคนดี แต่ฉันไม่ใช่ ฉันรู้ ฉันมันอีเดียน และโง่ระเบิดกะโหลก เขาไม่รู้สึกลังเลเลยสักนิดที่ใช้ความมั่นใจกับทางว่าเขาไม่เคยมีความสุขเท่านี้มา และหนูจะต้องชนะ หวานเลิกร้องเอาขนมไม่กินซะ ข้างหลังนะจ๊ะ อะไรกันเนี่ยระเบิดเชอรี่ โอเคยายหนูทำให้รอบนี้มันจบไปไม่เอาเซอร์ไพรส์แล้วนะ โอ้อ้าว โอ้โห
เหยียบไปให้ถึงเส้นชัยเลย เป็นไรไหม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราต้องเข้าเส้นชัยให้ได้ก่อน พี่รักมันไม่ได้ผลหรอก ต้องลองสักตั้ง อะไรไม่ได้แล้ว ถ้าไม่มีแสงไฟ เราไม่มีทางหยุดไอ้ตัวเขมือบพวกนี้ได้เลย ยินดีต้อนรับ แต่ฉันว่าข้าแกมันสะใจกว่า กลับมานี่เลย ฉันยังไม่จบคดีกับแกนะเพิ่มระดับ วันเดอร์โลปี้ ไม่ดู พี่รัก วันในลูปี้ จ้าตัวฉันเอง พวกโง่ทำไมแกถึงเข้าไปในโอ้โห ช็อกโกแลต ผมขอโทษนะ ว้าว แล้ว โอ้ตายแล้ว ถวายพระพรแด่ผู้ปกครองที่แท้จริงแห่งชูกา เจ้าหญิงผู้มีแต่ความเมตตา ฉันขอประกาศว่าทุกคนที่เคยร้ายกาจกับฉันก็คงจะต้องแต่จะหยุดไม่ได้ ว้าว นี่ก็คือตัวจริงของเธอ แห่งรถที่มีพลังซุปเปอร์พาวเวอร์ไงหนูอยู่ตรงนี้หนูอยู่ตรงนั้นหนูแวบผ่านกำแพงได้ ประธานาธิบดีวานเดโรปีวอชวิส แบบนี้น่าจะดีกว่ามากไอ้นะ พี่อยู่ไปเลยตึกหนึ่ง ทีนี้จะไม่มีใครบ่นว่าพี่ตัวเหม็นหรือทำไม่ดีกับพี่อีก มันคือหน้าที่ฉัน และมันสำคัญซะด้วย ราฟ ไปกันหรือยังเพื่อน ตาวิสตี้ ครับ เอาละไว้ต่อกันภาค 2 ได้เลย ฉันจะพังมันแล้ว เฮ้ยรักกลับมาแล้ว กลับมาคราวนี้ ชาวไนท์แลนด์ดีกับผมแล้วครับ แล้วรู้ไหม คนเล่นเกมบอกว่าพวกเราเลโทร ซึ่งความหมายคือเก่าแต่ดี การแต่งของเขากับคาฮูนถูกต้องเลยเพื่อนในมือคอนนี่ไงล่ะ แต่ผมคงต้องบอก เวลาที่ดีที่สุดของผม คือตอนถูกโยนจากหลังและคนเล่นเกมก็รักเธอด้วย เหมือนที่ผมคิดไว้